ถ้าพูดถึงคาเฟ่ริมทะเลภูเก็ตร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบชอบเลยพิกัดร้านจะอยู่โซนไม้ขาวนะคะมากันที่ร้าน The Playard วันก่อนเพื่อนป้ายยาร้านนี้มาบรรยากาศดีมากๆสำหรับที่ร้านเขาก็มีทั้งโซน outdoor และ indoor นะคะที่แบบชอบอีกอย่างก็คือเมนูนี้เลยมีช็อกโกแลตเจ้มจ้นอยู่ด้านล่างคือแบบดีมากติดใจสุดๆนอกจากเครื่องดื่มที่นี่เขาก็มีไอศครีมขนมและเมนูอาหารอีกเพียบใครเคยมาลองแล้วรสชาติเป็นไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยส่วนมุมถ่ายรูปร้านนี้ใช้ได้ทุกมุมตั้งแต่หน้าร้านไปจนถึงหลังร้านเลยค่ะใครที่ได้มาที่นี่แล้วต้องเก็บร้านนี้ไว้ในท็อปลิสต์คาเฟ่แน่นอนร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงปักหมุด GPS แล้วตามมาได้เลย